สวัสดีทุกคนครับผมเกียร์เลซิเบเดงตอนนี้เราอยู่ใน The Witcher Nightmare of the Wolf Witchers are rogues without virtue. True diabolical creatures fit only for killing. There is no place amidst honest men for them. Fear and ignorance are good business.ก็ต้องบอกก่อนเลยว่าใครที่ติดตามซีรีส์ The Witcher มาอย่างยาวนานไม่ว่าจะเป็นในเกม The Witcher 3 ไม่ว่าจะเป็น Geralt of Rivia ซีรีส์ยอดเยี่ยมของ Netflix ก็แล้วแต่นะครับ The Witcher Nightmare of the Wolf นั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเวสเมียร์และการล่มสลายของ Witcher ที่คาร์มอร์ฮันเป็นเรื่องราวที่คนที่ติดตาม The Witcher มาเนี่ยอยากรู้มากๆเลยว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะมาเป็นเรื่องราวของ Geralt of Rivia The Butcher of Beleriand นะครับเราก็อยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมคนบนคาร์มอร์ฮันเนี่ยถึงผลิต Witcher รุ่นใหม่ๆไม่ได้แล้วแสดงว่ามันต้องมีนักเล่นแร่แปรธาตุที่อยู่เบื้องหลังการกลายพันธุ์ของมนุษย์ให้กลายเป็นวิชเชอร์สิมันเกิดอะไรขึ้นที่เขาแคร์มอร์ฮานกันนะแล้วใครล่ะเป็นคนที่สั่งให้ล้างบางพวกวิชเชอร์เหล่านี้แล้วก่อนที่เวสเมียร์จะมาเป็นวิชเชอร์เนี่ยชีวิตก่อนหน้านั้นของเขาเป็นใครกันแน่เรื่องนี้นะครับ Nightmare of the Wolf เนี่ยจะบอกทุกอย่างที่ผมเมนชั่นมาก่อนนั้นเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่มีรายละเอียดดีมากแต่น่าเสียดายครับอาร์ตสไตล์ผมไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ก็ต้องบอกได้เลยว่าพอมาเป็นออริจินัลในแอนิเมชันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันดูขาด Identity ความเป็น The Witcher ไปเว้ยถามว่าทำไมถึงขาด Identity ถ้าคุณเคยดูหนังเรื่อง Vampire Castlevania มาก่อนนะครับประเด็นก็คือถ้าคุณดูอันนั้นจบแล้วคุณมาดู The Witcher เนี่ยนะเขาไม่ได้มีอาร์ตสไตล์ที่มันเฉพาะกับ Witcher franchise ขนาดนั้นดูแล้วมันเหมือนหลุดออกมาจาก Castlevania อีกทีนึงอะแค่10นาทีแรกเราจะเห็นสัตว์ตัวหนึ่งออกมาเว้ยมันคือ Legion นะครับเป็นพูดไม้ประเภทหนึ่งก็ว่าได้นะแล้วประเด็นก็คือเท่าที่เรามานั่งดูกันเนี่ยไอ้ Legion ตัวเนี้ยมันแปลกมากเว้ยคือผมไม่รู้นะว่าความที่อยู่บนเนื้อเรื่องที่ว่า The Witcher เนี่ยเป็นแหล่งเพาะพันธุ์มอนสเตอร์ประเภทใหม่พอยิ่งเพาะพันธุ์มากขึ้น The Witcher ในยุคนั้นก็จะมีงานมากขึ้นเพราะด้วยจำนวนที่วิชเชอร์ที่มากขึ้นเนี่ยมอนสเตอร์ที่ถูกล่าเนี่ยนะก็เริ่มน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วนั่นแหละเลยเป็นจุดที่ให้เกิดสปีชีส์ใหม่ขึ้นมาแต่นั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่จะทำให้อาร์ตสไตล์ของ Witcher franchise เหมือนใน Castlevania นึกออกปะมันทำให้ขาด Identity ความเป็น The Witcher ไปเว้ยผมเลยรู้สึกไม่ค่อยพอใจในอาร์ตสไตล์ในครั้งนี้เท่าไหร่นะครับเข้าใจในไอเดียที่ว่าเฮ้ยพวก Witcher บนแถวแคร์มอร์ฮานอ่ะมันสมรู้ร่วมคิดกับวาร์ล็อกหรือเปล่านะที่พยายามจะสร้างมอนสเตอร์สายพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆเพื่อที่พวกมันจะได้มีงานทำต่อซึ่งมันก็เป็นอะไรที่คนในอาณาจักรก็ต้องไปสืบสวนกันต่อไปในเรื่องนะครับว่าสรุปแล้วเรื่องมันเป็นมาอย่างไงประมาณนั้นแต่ประเด็นก็คือแบบไอชิบหายช่วยแบบทำอาร์ตสไตล์ให้มันมี identity หลักของความเป็น The Witcher หน่อยทำไมอย่างเงี้ยมันก็ lost identity หมดสิ lost ความเป็นเอกลักษณ์ของมันน่ะไม่เหลือเลยเว้ยไม่เหลืออะไรแบบนั้นเลยเว้ยแต่ก็นั่นแหละผมอาจจะเป็นแฟนด้อมผมอาจจะเป็นแฟนที่ยึดติดกับงานอาร์ตสไตล์แบบนั้นหรือเปล่าพอมาดู The Witcher Nightmare of the Wolf ขึ้นมาเนี่ยนะเลยรู้สึกไม่พอใจหรือยังไงน่าจะประมาณนั้นเลยครับผมเลยรู้สึกแบบน่าเสียดายนะแต่ว่าเนื้อเรื่องเข้มข้นมากครับเขาจะบอกหมดทุกอย่างเลยแต่ความหลักสำคัญเลยนะผมมองว่าทำไม Geralt of Rivia ที่เราได้เล่นเขาได้สัมผัสตัวละครความเป็น Geralt ขึ้นมาแล้วเนี่ยทำไม Witcher ในอดีตถึงไม่เหมือน Geralt of Rivia ในปัจจุบันที่เราพบเห็นกันอยู่นะครับมันเป็นอะไรที่จะแสดงความห่างของยุคสมัยโชว์แกปโชว์ความแตกต่างก็ได้ชัดเจนเลยว่า Witcher สมัยนั้นกับ Witcher สมัย Geralt เนี่ยมันมีความต่างทางความคิดยังไงนะครับเวสเมียร์เนี่ยได้สอนอะไรให้กับ Geralt บ้างถึงทำให้ชื่อเสียงของ The Witcher เนี่ยดีขึ้นได้นะฮะมอนสเตอร์สามารถ coexist หรือว่าอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ในยุคของ Geralt นั่นเองนะตามนั้นเลยนะครับ Nightmare of the Wolf สามารถหาดูได้แล้วใน Netflix นะอย่าลืมไปดูกันด้วยล่ะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะรู้สึกตอนนี้เท่าไหร่นะ260 Subscribe นะครับจัดว่ามาไกลมากมาไกลกว่าที่ผมคาดคิดไปเยอะเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปหน้าวันนี้เคเดซิเบลขอลาไปก่อนนะบ๊ายบาย